บทสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์แปลพระสังคีนีแปลกุศลธรรมาพระธรรมที่เป็นกุศลให้ผลเป็นสุขมีกามาวจรกุศลเป็นต้นอกุศลธรรมาธรรมที่เป็นอกุศลให้ผลเป็นทุกข์มีโลภะมูลจิต8เป็นต้นอัพยากตาธรรมาธรรมที่เป็นอัพยากิจเป็นจิตกลางๆมีอยู่มีภาษาเจตนาเป็นต้นกตเมธรรมากุศลายัสมิงสมเยในสมัยใดธรรมที่เป็นกุศลให้ผลเป็นสุขย่อมบังเกิดขึ้นอย่างไรบ้างกามาวจรังกุศลังจิตตังจิตที่เป็นกุศลให้ผลเป็นสุขย่อมนำสัตว์ให้ไปเกิดในกามภพทั้ง7คือมนุษย์หนึ่งสวรรค์6อุปันนังโหติย่อมบังเกิดขึ้นมีแก่ปุถุชนผู้เป็นสามัญชนโสมนัสสะสหคตังเป็นไปพร้อมกับจิตด้วยที่เป็นโสมนัสความสุขใจญาณสัมปยุตตังประกอบด้วยญาณเครื่องรู้คือปัญญารูปาลัมมนังวามีจิตยินดีในรูปมีรูปพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นอารมณ์บ้างศรัทธาลัมมนังวามีจิตยินดีในเสียงมีเสียงท่านแสดงพระสัทธรรมเป็นต้นเป็นอารมณ์บ้างคันธาลัมมนังวามีจิตยินดีในกลิ่นหอมแล้วคิดถึงการกุศลมีพระพุทธบูชาเป็นต้นเป็นอารมณ์บ้างลสาลัมมนังวามีจิตยินดีในรสเครื่องบริโภคแล้วยินดีใคร่บริจาคเป็นทานเป็นต้นเป็นอารมณ์บ้างโพธพะลัมมนังวามีจิตยินดีในของอันถูกต้องแล้วก็คิดให้ทานเป็นต้นเป็นอารมณ์บ้างธรรมาลัมมนังวามีจิตยินดีในการที่จะเจริญพระสัทธรรมกรรมฐานมีพุทธานุสติเป็นต้นเป็นอารมณ์บ้างยังวาปนาลัพพะอีกอย่างหนึ่งความปรารภแห่งจิตก็เกิดขึ้นในอารมณ์ใดๆตัสมิงสมเยปัสโสโหติความกระทบภาษาแห่งจิตที่เป็นกุศลก็ย่อมบังเกิดขึ้นในสมัยนั้นอวิเขโปโหติอันว่าเอกตาเจตสิกอันแน่วแน่ในสันดานก็ย่อมบังเกิดขึ้นเยวาปนตัสมิงสมเยอีกอย่างหนึ่งว่าธรรมทั้งหลายเหล่าใดก็ย่อมบังเกิดขึ้นในการสมัยนั้นอันเยปิอัตถิปฏิจจสมุปปันนาธรรมทั้งหลายอาศัยซึ่งจิตทั้งหลายอื่นมีอยู่แล้วอาศัยกันและกันก็บังเกิดมีขึ้นพร้อมอรูปิโนธรรมาเป็นแต่นามธรรมทั้งหลายไม่มีรูปอิเมธัมมากุศลาธรรมทั้งหลายเหล่านี้ชื่อว่าเป็นกุศลให้ผลเป็นสุขแก่สัตว์ทั้งหลายแลพระวิพังค์แปลปัญจขันธากองแห่งธรรมชาติทั้งหลายมี5ประการรูปขันโธรูป28มีมหาภูตรูป4เป็นต้นเป็นกองอันหนึ่งเวทนาขันโธความเสวยอารมณ์เป็นสุขและเป็นทุกข์เป็นโสมนัสและโทมนัสและอุเบกขาเป็นกองอันหนึ่งสัญญากับขันโธความจำได้หมายรู้ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อันเมื่อเกิดขึ้นในจิตเป็นกองอันหนึ่ง
สังขารขันโธเจตสิกธรรม50 ดวงเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตให้คิดอ่านไปต่างๆมีบุญเจตสิกเป็นต้นที่ให้สัตว์บังเกิดเป็นกองอันหนึ่งวิญญาณขันโธวิญญาณจิต89 ดวงโดยรอบสังเขปเป็นเครื่องรู้แจ้งวิเศษมีจักษุวิญญาณเป็นต้นเป็นกองอันหนึ่งตัฏฐกตโมรูปขันโธกองแห่งรูปในปัญจขันธ์ทั้งหลายนั้นเป็นอย่างไรบ้างยังกินจิรูปังรูปอันใดอันหนึ่งอตีตานคตะปัจจุบันนังรูปที่เป็นอดีตอันก้าวล่วงไปแล้วและรูปที่เป็นอนาคตยังมาไม่ถึงและรูปที่เป็นปัจจุบันอยู่อัจฉตังวาเป็นรูปภายในหรือพหิทธาวาหรือว่าเป็นรูปภายนอกโอลาลิกังวาเป็นรูปอันหยาบหรือสุขุมังวาหรือว่าเป็นรูปอันละเอียดสุขุมหีนังวาเป็นรูปอันเลวทรามหรือปานิตังวาหรือว่าเป็นรูปอันประณีตบรรจงยังทูเลวาเป็นรูปในที่ไกลหรือสันติเกวาหรือว่าเป็นรูปในที่ใกล้ตาเทกัจฉังอภิสัญญูหิตวาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประมวลเข้ายิ่งแล้วซึ่งรูปนั้นเป็นหมวดเดียวกันอภิสังขีปิตวาพระผู้มีพระภาคเจ้าย่นย่อเข้ายิ่งแล้วอายังวุจติรูปขันโธกองแห่งรูปธรรมอันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าเป็นรูปขันธ์แลพระธาตุกถาแปลสังฆโหพระพุทธองค์สงเคราะห์ซึ่งจิตเจตสิกรูปเข้าในขันธ์เป็นหมวดหนึ่งอสังฆโหพระพุทธองค์ไม่สงเคราะห์ซึ่งรูปธรรมทั้งหลายเข้าในขันธ์เป็นหมวดหนึ่งสังฆหิเตนะอสังฆหิตังพระพุทธองค์ไม่สงเคราะห์ซึ่งจิตเจตสิกรูปด้วยธรรมอันสงเคราะห์แล้วอสังฆหิเตนะสังฆหิตังพระพุทธองค์สงเคราะห์ซึ่งจิตเจตสิกรูปด้วยธรรมอันมิได้สงเคราะห์สังฆหิเตนะสังฆหิตังพระพุทธองค์สงเคราะห์ซึ่งจิตเจตสิกรูปด้วยธรรมอันสงเคราะห์แล้วอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังพระพุทธองค์ไม่สงเคราะห์ซึ่งจิตเจตสิกรูปด้วยธรรมอันไม่ได้สงเคราะห์สัมปโยโคเจตสิกธรรมทั้งหลายอันประกอบด้วยพร้อมกับจิต55วิปโยโคเจตสิกธรรมทั้งหลายอันประกอบแตกต่างกันกับจิตสัมปยุตเตนะวิปยุตตังประกอบเจตสิกอันต่างกันด้วยเจตสิกอันประกอบพร้อมกันเป็นหมวดเดียวกันวิปยุตเตนะสัมปยุตตังประกอบเจตสิกอันบังเกิดพร้อมกันด้วยเจตสิกอันต่างกันเป็นหมวดเดียวกันอสังฆหิตังพระพุทธองค์ไม่สงเคราะห์ซึ่งธรรมอันไม่ควรสงเคราะห์ให้ละคนกันพระปุคละบัญญัติแปลชาปัญญัตติโยธรรมชาติทั้งหลาย6 อันบัณฑิตพึงแต่งตั้งบัญญัติไว้ขันธปัญญัตติกองแห่งรูปและนามเป็นธรรมชาติอันบัณฑิตพึงแต่งตั้งบัญญัติไว้อายตนะปัญญัตติบ่อแห่งตัณหาคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจอันบัณฑิตพึงแต่งตั้งบัญญัติไว้
ธาตุปัญจติธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟเป็นธรรมชาติอันบัณฑิตพึงแต่งตั้งบัญญัติไว้สัจจะปัญญตติของจริงอย่างประเสริฐคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นธรรมชาติอันบัณฑิตพึงแต่งตั้งบัญญัติไว้อินทรียปัญญตติอินทรีย์22เป็นธรรมชาติอันบัณฑิตพึงแต่งตั้งบัญญัติไว้ปุคละปัญญตติบุคคลที่เป็นธรรมชาติอันบัณฑิตพึงแต่งตั้งบัญญัติไว้กิตตาวตาปุคลานังแห่งบุคคลทั้งหลายนี้มีกี่จำพวกเชียวหนอปุคละปัญญตติบุคคลที่เป็นธรรมชาติอันบัณฑิตพึงแต่งตั้งบัญญัติไว้สามยวิมุตโตพระอริยบุคคลผู้มีจิตพ้นวิเศษเป็นสมัยอยู่มีพระโสดาบันเป็นต้นอาสมยวิมุตโตพระอริยบุคคลผู้มีจิตพ้นวิเศษไม่มีสมัยมีพระอรหันต์เป็นต้นกุปปะธัมโมฌานที่เป็นเครื่องฆ่ากิเลสอันบุคคลได้แล้วย่อมกำเริบสูญไปอากุปปะธัมโมฌานที่เป็นเครื่องฆ่ากิเลสอันบุคคลได้สูงขึ้นไปแล้วย่อมไม่กำเริบปริหานธัมโมฌานที่เป็นเครื่องฆ่ากิเลสอันบุคคลได้สูงขึ้นไปแล้วย่อมเสื่อมถอยลงอปริหานธัมโมฌานที่เป็นเครื่องฆ่ากิเลสอันบุคคลได้สูงขึ้นไปแล้วย่อมไม่เสื่อมถอยเจตนาภัพโพฌานที่เป็นเครื่องฆ่ากิเลสอันบุคคลได้แล้วไม่สามารถรักษาไว้ในสันดานอนุลักขณาภัพโพฌานที่เป็นเครื่องฆ่ากิเลสอันบุคคลได้แล้วตามรักษาไว้ในสันดานภูถุชโนบุคคลที่มีอาสวะเป็นเครื่องย้อมใจอันหนาแน่นในสันดานโคตรภูบุคคลผู้เจริญในพระกรรมฐานตลอดขึ้นไปถึงโคตรภูพายุปรโตบุคคลผู้เป็นปุถุชนย่อมมีความกลัวเป็นเบื้องหน้าอพายุปรโตพระขีณาสวะบุคคลผู้มีความกลัวอันสิ้นแล้วพัพพาคมโนบุคคลผู้มีวาสนาอันแรงกล้าสามารถจะได้มรรคและผลในชาตินี้อภัพพาคมโนบุคคลผู้มีวาสนาอันน้อยไม่สามารถจะได้มรรคผลในชาตินี้นิยโตบุคคลผู้กระทำซึ่งปัญจอนันตริยกรรมมีปิตุฆาตเป็นต้นตายแล้วไปตกนรกเป็นแน่อนิยโตบุคคลผู้มีคติปฏิสนธิไม่เที่ยงย่อมเป็นไปตามยถากรรมปาติปันนโกบุคคลผู้ปฏิบัติมั่นเหมาะในพระกรรมฐานเพื่อจะได้พระอริยมรรคพเลทิโตบุคคลผู้ตั้งอยู่ในพระอริยผลมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้นตามลำดับอรหาบุคคลผู้ตั้งอยู่ในพระอรหัตผลเป็นผู้ควรแล้วเป็นผู้ไกลแล้วจากกิเลสอรหัตตายะปฏิปันโนบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อจะให้ถึงพระอรหัตผลเป็นผู้สมควรแล้วเป็นผู้ไกลแล้วจากกิเลสพระคาถาวัตถุแปลปุคโลมีคำถามว่าสัตว์ว่าบุคคลว่าหญิงว่าชายอุปาลัพพติอันท่านควรรู้ด้วยปัญญาอันบังเกิดในสันดานของท่านเถิด
สัจจิกัตถะปรมัตถเถนาติโดยปรมัตถ์คืออัตถะอันอุดมเป็นอัตอันจริงแท้มิได้แปรผันดังนี้มีอยู่หรืออามันตามีคำแก้ตอบว่าจริงสัตว์บุคคลหญิงชายมีอยู่โยมีคำถามว่าปรมัตถธรรมมีประการ57มีขันธ์ห้าเป็นต้นทั้งหลายเหล่าใดสัจจิกัตโถปรมัตโถเป็นปรมัตถ์คืออัตอนุดมเป็นอัตอันแท้จริงไม่ได้แปรผันตะโตโสโดยปรมัตถธรรมมีประการ57มีขันธ์ห้าเป็นต้นเหล่านั้นปุคโลว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชายอุปลัพพติอันท่านควรรู้ด้วยปัญญาอันบังเกิดในสันดานของท่านสัจจิกัตถะปรมัตถเถนาติโดยปรมัตถ์คือธรรมอนุดมเป็นอัตอันจริงแท้มิได้แปรผันดังนี้มีอยู่หรือนะเหวังวัตตเพมีคำแก้ตอบว่าประเภทของปรมัตถ์ขันธ์ห้าเป็นต้นเราไม่มีพึงกล่าวเชียวหนออาชานาหินิคหังผู้ถามกล่าวตอบว่าท่านจงรับเสียเถิดซึ่งถ้อยคำอันท่านกล่าวผิดหัตถิปุคโลพี่แลว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชายอุปลัพพติอันท่านควรรู้ด้วยปัญญาอันบังเกิดขึ้นในสันดานของท่านสัจจิกัตถะปรมัตถเถนะโดยปรมัตถ์คืออัตอันอุดมเป็นอัตอันจริงแท้ไม่ได้แปรผันเตนะโดยประการอันเรากล่าวแล้วนั้นวะตะเลดังเรากำหนดดูก่อนท่านผู้มีหน้าอันเจริญวัตถเพโยปรมัตถธรรมมีประการ57มีขันธ์ห้าเป็นต้นอันเราพึงกล่าวสัจฉิกัตโถปรมัตโถเป็นอัตอันกระทำให้สว่างแจ้งชัดเป็นอัตอันอุดมตะโตโสโดยปรมัตถธรรมมีประการ57มีขันธ์ห้าเป็นต้นเหล่านั้นปุคโลว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชายอุปลัพพติอันท่านควรรู้ด้วยปัญญาอันบังเกิดในสันดานของท่านสัจจิกะปรมัตถเถนาติโดยปรมัตถ์คืออัตอันอุดมเป็นอัตแท้จริงมิได้แปรผันดังนี้มิจฉาท่านกล่าวในปัญหาเบื้องต้นกับปัญหาเบื้องปลายผิดกันไม่ตรงกันพระยมกแปลเยเกจิจิตและเจตสิกบางพวกทั้งหลายเหล่าใดกุศลธรรมาธรรมที่เป็นกุศลให้ผลเป็นสุขอันบัณฑิตควรสะสมไว้สัพเพเตจิตและเจตสิกทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นกุศลมูลาเป็นมูลเป็นที่ตั้งรากเหง้าแห่งกุศลให้ผลเป็นสุขอันบัณฑิตควรสะสมไว้เยวาปนะอีกอย่างหนึ่งจิตและเจตสิกทั้งหลายเหล่านั้นกุศลมูลาเป็นมูลเป็นที่ตั้งรากเหง้าแห่งกุศลให้ผลเป็นสุขอันบัณฑิตควรสะสมไว้สัพเพเตธัมมาธรรมคือจิตและเจตสิกทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นกุศลาชื่อว่าเป็นกุศลให้ผลเป็นสุขอันบัณฑิตควรสะสมไว้เยเกจิจิตและเจตสิกบางพวกทั้งหลายเหล่าใดกุศลธรรมาเป็นธรรมเป็นกุศลให้ผลเป็นสุขอันบัณฑิตควรสะสมไว้สัพเพเตจิตและเจตสิกทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น
กะสุลมูเลนะเอกมูลาเป็นมูลอันหนึ่งด้วยเป็นมูลเป็นที่ตั้งแห่งกุศลให้ผลเป็นสุขอันบัณฑิตควรสะสมไว้เยวาปณะอีกอย่างหนึ่งจิตและเจตสิกทั้งหลายเหล่านั้นกุศลมูเลนะเอกมูลาเป็นมูลอันหนึ่งด้วยเป็นมูลเป็นที่ตั้งแห่งกุศลให้ผลเป็นสุขอันบัณฑิตควรสะสมไว้สัพเพเตธัมมาธรรมคือจิตและเจตสิกทั้งหลายทั้งปวงกุศลาชื่อว่าเป็นกุศลให้ผลเป็นสุขอันบัณฑิตควรสะสมไว้พระมหาปัฏฐานแปลเหตุปัจจโยความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเป็นต้นเป็นเครื่องอาศัยปัจจัยให้เกิดในที่สุขอารมณปัจจโยอารมณ์ความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดอธิปติปัจจโยธรรมที่ชื่อว่าอธิปดีสี่ประการคือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดอนันตรปัจจโยจิตอันกำหนดในวัตถุและรู้แจ้งวิเศษในทวารทั้งหกเนื่องกันไม่มีระหว่างขั้นเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดสมันตรปัตตโยจิตอันกำหนดในวัตถุและรู้แจ้งในทวารทั้งหกพร้อมกันไม่มีระหว่างเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดสหชาตปัจจโยจิตและเจตสิกอันบังเกิดกับดับพร้อมเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดอัญญมัญญปัจจโยจิตและเจตสิกค้ำชูซึ่งกันและกันเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดนิสยปัจจโยจิตและเจตสิกอาศัยซึ่งกันและกันเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดอุปนิสยปัจจโยจิตและเจตสิกอันเข้าไปใกล้อาศัยซึ่งกันและกันเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดปุเรชาตปัจจโยอารมณ์ห้ามีรูปเป็นต้นมากระทบซึ่งจักษุเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดปัจฉาชาตปัจจโยจิตและเจตสิกที่บังเกิดภายหลังรูปเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดอเสวนาปัจจโยชวนาจิตที่เล่นไปส่องเสพซึ่งอารมณ์ต่อกันเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดกรรมปัจจโยบุญบาปอันบุคคลกระทำแล้วเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดในที่ดีหรือชั่ววิปากปัจจโยและวิเศษแห่งกรรมอันบุคคลกระทำแล้วเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดในที่ดีหรือชั่วอาหารปัจจโยอาหารสี่มีผัสสะหารเป็นต้นเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดอินทิระยะปัจจโยธรรมชาติที่เป็นใหญ่ในตาหูจมูกลิ้นกายและใจเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดชานะปัจจโยธรรมชาติเป็นเครื่องฆ่ากิเลสเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดในรูปภพมรรคปัจจโยอัตถังคิกมรรคทั้ง8มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดในโลกอุดรสัมปยุตตปัจจโยจิตและเจตสิกอันบังเกิดสัพพยุตพร้อมในอารมณ์เดียวกันเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิด
วิปยุตตปัจจโยรูปนามธรรมที่แยกต่างกันมิได้ละคนกันเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดอัตถิปัจจโยรูปนามธรรมที่ยังไม่ดับเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดนัตถิปัจจโยจิตและเจตสิกที่ดับแล้วเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดจิตและเจตสิกในปัจจุบันวิคตปัจจโยจิตและเจตสิกที่แยกต่างกันเป็นเครื่องอาศัยมีปัจจัยให้บังเกิดจิตและเจตสิกในปัจจุบันอวิคตปัจจโยจิตและเจตสิกที่ดับและมิได้ต่างกันเป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยให้บังเกิดจิตและเจตสิกในปัจจุบัน